ทันิดาคลาสวันนี้นะคะเราจะมาคุยเกี่ยวเรื่องของการทำงานที่ต่างประเทศและประเทศที่เรากำลังจะพูดถึงก็คือประเทศฟินแลนด์เคยเรียนที่ประเทศฟินแลนด์มากว่า1 ปีแต่อารมณ์การเรียนกับอารมณ์การหางานทำเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยตอนเรียนเราเที่ยวเราสนุกแต่พอเราต้องมาหางานทำเนี่ยมันยากมากแน่นอนค่ะตอนหางานที่ไทยการหางานโดยปกติแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เราต้องมาหางานทำในที่ที่มีสังคมมีสิ่งแวดล้อมที่มันต่างออกไปตอนนั้นคือน้อยหนาแค่มีความคิดว่าอยากจะลองทำงานที่ต่างประเทศดูนะคะว่าวัฒนธรรมการทำงานเขาเป็นยังไงคนที่ทำงานเป็นยังไงนะคะแล้วก็เราจะสามารถผ่านเข้าไปทำงานได้ไหมนั่นคือตอนนั้นกำลังคิดแค่นั้นน้อยหนาเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษซึ่งการสอนภาษาอังกฤษการใช้ภาษาอาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะหายากในประเทศไทยนะคะแต่พอมาในประเทศฟินแลนด์เนี่ยประเทศฟินแลนด์หลายๆคนในที่ทำงานสามารถพูดภาษาอังกฤษได้อยู่แล้วนะคะแล้วอย่าลืมว่าประเทศฟินแลนด์เป็นประเทศที่มีความเป็นนานาชาติสูงนะคะเป็นประเทศที่คนจากหลายๆประเทศอพยพแล้วย้ายเข้ามาอยู่ฉะนั้นสิ่งที่เรามีในประเทศไทยเราอาจจะมีความพราวในแบบหนึ่งว่าเราเคยเป็นนักเรียนทุนนะเราเคยเรียนจบได้เกรดสูงนะแต่การที่เรามาอยู่ในอีกประเทศหนึ่งแล้วมีการแข่งขันสูงจากคนทั่วโลกแล้วย้ายไปอยู่ที่ฟินแลนด์เนี่ยทำยังไงเราถึงจะมีจุดเด่นทำยังไงเราถึงจะ stand out จากกลุ่มคนอื่นๆนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องหาคุณค่าในตัวเองควรที่จะต้อง list ออกมาเลยว่าเรามีความสามารถมีทักษะอะไรบ้างนะคะและจากนั้นทำการวิจัยหรือ research เก็บข้อมูลว่าตลาดแรงงานนะคะที่ประเทศฟินแลนด์เนี่ยมีงานประเภทไหนบ้างนะคะลักษณะ skills ทักษะนะคะมีอะไรบ้างที่เขากำลังมองหาแล้วจากนั้นเราค่อยมาดูในประวัติการทำงานของเราเนี่ยว่าเรามีทักษะอะไรบ้างซึ่งจะทำให้เราเนี่ยมีความโดดเด่นเมื่อเทียบกับคนอื่นๆนะคะนั่นคือการหาคุณค่าในตัวเราเองที่ท้าทายเป็นอย่างที่2นะคะก็คือเรื่องของภาษาหลายๆคนนะคะมีโปรไฟล์ที่ดีมากแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์นะคะเรามีเพื่อนเยอะมากที่เขาจบเกียรตินิยมมีโปรไฟล์ที่ดีเคยทำงานในบริษัทใหญ่ระดับโลกนะคะแต่พอมาทำงานที่ประเทศฟินแลนด์การแข่งขันสูงมากๆนะคะโดยเฉพาะการแข่งขันกับคนที่เป็นโลคอลที่นี่เพราะว่าเขาถือว่ามีการศึกษาสูงนะคะหลายๆคนจบปริญญาโทนะคะแล้วก็เรทอัตราของคนว่างงานสูงอยู่แล้วนะคะยิ่งเราย้ายมาจากที่อื่นต่อให้คุณมีโปรไฟล์ดีแต่ถ้าคุณไม่สามารถพูดภาษาของเขาได้คุณก็มีโอกาสจะ out ค่ะก็คืออาจจะไม่ได้งานนะคะประเทศฟินแลนด์เป็นประเทศที่ค่อนข้างใหม่และการที่จะเปิดรับให้ชาวต่างชาติเข้ามาทำงานอาจจะยังไม่เปิดกว้างมากเท่าไหร่นักนะคะการที่บริษัทหนึ่งจะให้ชาวต่างชาติเข้ามาทำงานบริษัทนั้นๆอาจจะต้องเปลี่ยนระบบการทำงานอย่างเช่นภาษาที่ใช้ในเอกสารจากภาษาฟินนิชต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษซึ่งหลายๆบริษัทอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยุ่งยากอย่างที่3ก็คือเรื่องของ
การทำให้ตัวเอง visible การทำให้ตัวเอง visible ก็คือทำให้คนอื่นมองเห็นเรานะคะที่ฟินแลนด์นะคะหลักๆเลยเนี่ยเขาจะใช้ LinkedIn ฉะนั้นเวลาที่เราย้ายมาที่ประเทศฟินแลนด์แล้วเราอยากจะมองหางานอย่างเช่นงานออฟฟิศหรือทำงานบริษัทสิ่งที่คุณควรจะทำก็คือสมัคร LinkedIn เลยค่ะแล้วสร้างโปรไฟล์ของตัวเองเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะแล้วเซตตั้งค่าโลเคชันนะคะเป็นประเทศฟินแลนด์จากนั้นเริ่มสร้างคอนเนคชันด้วยการแอดคนในท้องที่ให้เขารู้จักคุณจากนั้นทำให้ตัวเองมีความ visible นะคะก็คือทำให้เขามองเห็นก็คือคุณจะต้องหมั่นโพสต์หมั่นแชร์นะคะความคิดเห็นนะคะหมั่นinteract หรือว่า interact ก็คือการปฏิสัมพันธ์กับคนที่เป็น local มันขึ้นอยู่กับ trust มีคนที่เขารู้จักมักคุ้นอยู่แล้วนะคะเช็คใน CV แล้วรู้จักคนคนนั้นนะคะคนนั้นอาจจะได้งานมากกว่าคุณต่อให้คุณมีโปรไฟล์ที่อาจจะตรงกับสายงานนะคะอย่างตอนที่น้อยหน่ายย้ายมาที่ฟินแลนด์เนี่ย networking บ่อยมากนะคะออกไปเจอคนมีกิจกรรมกลุ่มไปเซิร์ชหาตามอินเทอร์เน็ตมี Facebook กลุ่มของคนที่อยู่ที่ประเทศฟินแลนด์นะคะน้อยหน่ายจะออกไปและออกไปพูดคุยออกไปทำความรู้จักนะคะเป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะคะถ้าหลายคนยังรู้สึกว่าน้อยหน่ายยังไม่ได้ตอบคำถามบางคำถามสามารถส่งคำถามมาได้และน้อยหน่ายจะทำวิดีโอเพื่อตอบคำถามนะคะหลายๆคนที่มองหางานทำขอให้โชคดีนะคะแล้วก็อย่าท้อวันหนึ่งนะคะมันจะต้องเป็นของเรานะคะขอแค่คุณพยายามนะคะสู้ๆและถ้าชอบคอนเทนต์นี้นะคะอย่าลืม subscribe นะคะธนิดาคลาส